วัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ5 ทุ่มเศษเกือบ6 ทุ่มช่องตองพรพรมนำข่าวประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยามาเล่าให้ฟังครับวันนี้14 ตุลาคม 2565กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่6แล้วนะครับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุโซนร้อนเซินกานะครับรายละเอียดไปชมไปฟังครับขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับรายละเอียดครับเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันนี้ 14 ตุลาคม 2565 พายุโซนร้อนเซินกาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 90 กิโลเมตรทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองกวางหงายประเทศเวียดนามหรือละติจูด 14.9 องศาเหนือลองจิจูด 109.7 องศาตะวันออกมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะขึ้นฝั่งในเช้าวันพรุ่งนี้และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นพายุดีเพรสชั่นและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากลมแรงฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยสำหรับอ่าวไทยตอนล่างห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ1182ได้ตลอด24ชั่วโมงประกาศณวันที่14 ตุลาคม 2565 เวลา 23 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปวันที่15 ตุลาคม 2565 เวลา 5 นาฬิกาลงชื่อชมภารีชมโพรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อทุกท่านฟังประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วนะครับในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องก็ระมัดระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ